เดี๋ยวมาดูรถใหม่ครับรถใหม่เสียหวังขึ้นบ่อเอ้ยสะออนเหลี่ยมมากน่วมครับน่วมหมดแล้วทางไม่รู้จะปูอยู่ไหมตักเอาแต่ลูกรังครับผมสนามโรงเรียนเขาจะทำสนามฟุตซอลไม่ซิ่งก็ขายเดี๋ยวลันทุ่งเดี๋ยวมาดูความแรงรถใหม่ครับควันท่วมแล้วแมคโครอันนี้เป็นห้วยแสลงนะครับที่จริงมันจะมีทางมาทางนู้นแหละตรงลงมาไปห้วยแสลงช่วงเทศกาลผู้สาวก็จะเยอะๆครับนิ่มๆเสียงนิ่มๆควันสายควันฝนก็สิตกได้พี่น้องอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าครับบ่ได้ไปใส่ บรรยากาศดีครับคุณอาสาเขา1 2 3 4 5เรากับบโลเป็นหน่วยเดียวรถเนาะครับเอาขั้นออกรถโอ้ยสบายครับโอ้ถังน้ำมันใหญ่มากเลยน่าจะ200 ลิตรหรือเปล่านี่ตัวแรงครับขึ้นแบบนิ่มๆเลยนี่แหละทางจะเสียตรงนี้นะครับเริ่มเสียแล้วควันเยอะจัดครับโอ้มีอาการโหลดเป็นบางเวลาครับซูมิโตโม่60ไอโม่เด็กกล้าของกันรู้คันนี้กระบะใหญ่ครับสอสุพัฒน์การช่าง55 หรือ 60นี่น่าจะ55นะครับฝาข้างแล้วก็ท้ายยืนยาวมากเลย
เนี่ยแกน่าจะให้เอาไปขายนะครับนี่หนาดินไหมบนยางง่ามไหมบ่ให้เอาขายโอ้โอ้โอ้ควันไฟไหม้ครับไฟไหม้เป็นยังอ่ะอ๋อคุยโทรศัพท์ตัดต่อครับวับเฉียดเสาไปหน่อยเดียวสุดบูมก็ตัวเล็กก็คล่องแคล่วโอ้ยหนีก่อนยันพุ่งกีรถใส่หัวโอ้อากาศร้อนครับร้อนอบอ้าวมันฝนจะตกเลยโอเคเดี๋ยวไปตากเอดีกว่าเราไปครับโอ้ยไฟใหม่หลุดแล้วครับหลุดเบาแล้วดูจากประสบการณ์ที่ไปอยู่เมืองมาครับดูฝั่งนี้นี่ครับเป็นรอยบุบเลยนะเจอหินก็นิดหน่อยครับก็ไม่ถือว่าเยอะมากนักรบย่อมมีบาดแผลเดี๋ยวยิ่งกระต่ายก่อนพี่น้องนี่แหละมองประจำครับยิ่งกระต่ายครับอย่ามาหาเบิ้งสามทางไปได้เดี๋ยวเงียวกันครับนี่ครับเศษยางนะดูไม่ออกครับเศษยางตอนเบิร์นยางเนี่ยมันกระเด็นมาใส่ครับเบิ้งดูไม่ออกครับที่ยึดไปทัวนี่ครับอันน้ำรั่วนี่ครับนี่ครับน้ำรั่วนี่จะเป็นยางบกตอยโอ้เย็นครับอยู่ข้างนอกอย่างร้อนเลยโอเคครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นี่ครับพามาดูรถใหม่ขึ้นบ่อนี่แหละรถเสียหวังยังไม่ได้สอบถามเลยว่าใช้เครื่องตัวไหนแต่ที่รู้แน่ๆเป็นเมกานะครับเมกาเป็นเมกาไม่บอกก็รู้นะครับแค่เห็นโอเคครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ